มาแล้วครับนะถอนไหลจมไหลจมปลาอะไรครับโอ้สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆนาทุกคนนะครับนี่มาตกปลาที่คลองเมืองใหญ่นะครับวันนี้ตกเป็นระยะ36ครับไม้ตาย2 ตะขอสายเมน8 ปอนด์สายหน้า6 ปอนด์เบ็ดเบอร์ 0.8 นะครับรู้นี่ครับวันนี้เราจะได้ปลาอะไรบ้างหมายแรกไปกันเลยครับถอนครับผมปลาอะไรครับปลากดครับผมมาแล้วครับนะเกี่ยวหางมาเลยปรากฏครับสุดยอดมากครับปลาตัวแรกเป็นปรากฏเลยโคตรหมานเลยครับนะไหลไปแล้วเอาหมอมาอีกแล้วนี่ครับนะถอนตะเพียนใหญ่ครับติดลมพอแล้วครับเป็นตัวแรกหายไปแล้วครับหมออีกแล้วหมออีกแล้วเกี่ยวปลานินน้อยข้างหน้าไหลจมตะเพียนไหมเอานี่ครับปลาเริ่มเข้าแล้วถอนตะเพียน
อนเตรียมใส่สวยครับยกเลยครับนี่ครับใส่สวยเลยตัวนี้ไหลจมปลาอะไรครับวิ่งครับวิ่งยี่สกครับยี่สกน้อยมาแล้วนี่ยี่สกแว้นนี่ครับผมยี่สกแว้นถอนถอนนี่ครับมาเลยครับตะเพียนยังไงครับถอนอีกแล้วครับผมตะเพียนมาอีกแล้วลุดถอนครับผมปลาอะไรครับวิ่งครับวิ่งยี่สกมาอีกแล้วครับผมยี่สกน้อยมาอีกแล้วครับผมนี่ครับนะยี่สกน้อยสุดยอดมากครับไหลจมครับผมปลาหมอมาอีกแล้วครับผมติดอะไรเนี่ยโอ้แม่เจ้าชักเกอร์ตัวเบลอเลยไม่ต้องลงไปแล้วโอ้ไซส์เป็นโลเลยครับ
ประหลาดโอเคครับนะได้เวลากลับนะครับเรามาดูผลงานปลารวมวันนี้กันนะครับจกแหวน2 ตัวแล้วก็ปลากดแล้วก็ปลาตะเพียนปลาหมอนะครับโอเคครับ